เคล็ดไม่ลับกับการทำเค้กสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอร่อยนุ่มเบอร์ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนวิธีทำนะคะฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องครัวง่ายบายพิมพ์พิมลด้วยนะคะการที่เราจะทำเค้กได้อร่อยนั้นนะคะสิ่งสำคัญเลยคือวัตถุดิบต้องสดใหม่นะคะอันนี้คือส่วนผสมของเค้กสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะถ้าเพื่อนคนไหนดูไม่ทันก็ดูใต้คลิปได้นะคะสำหรับวิธีการทำเค้กสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะก็ทำคล้ายๆกับชิฟฟ่อนก็คือแยกไข่แดงไข่ขาวก่อนนะคะการแยกไข่แดงไข่ขาวเนี่ยมันมีโอกาสแตกได้นะคะแต่พยายามอย่าให้มันลงตรงไข่ขาวเนาะไม่งั้นจะตีไม่ขึ้นนะคะถ้าไข่แดงลงไปในส่วนผสมของไข่ขาวเนี่ยมันจะตีไม่ขึ้นนะคะเริ่มกันเลยค่ะไข่แดงแล้วก็น้ำตาลนะคะอันนี้20 กรัมค่ะเราจะค่อยๆใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็ใช้ตะกร้อค่อยๆตีให้มันละลายนะคะจนกว่าน้ำตาลจะหมดค่ะหลังจากใส่น้ำตาลเสร็จแล้วนะคะก็ใช้ตะกร้อมือตีต่อเลยค่ะตีให้น้ำตาลละลายเลยนะคะตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่เหลือเม็ดน้ำตาลอยู่นะคะนี่แหละค่ะโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ100 กรัมถ้าเพื่อนๆนะคะไม่อยากใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติก็สามารถเปลี่ยนเป็นรสสตรอเบอรี่ได้นะคะถ้าใช้โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะคะสีของเค้กก็จะออกเป็นชมพูนิดๆนะคะก็จะน่ารักไปอีกแบบหนึ่งค่ะคนผสมให้เข้ากันนะคะนี่เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ25 กรัมค่อยๆใส่น้ำมันให้เป็นสายนะคะแล้วก็คนผสมไปด้วยค่ะน้ำมันกับส่วนผสมไข่แดงจะได้เข้ากันแป้งเค้กค่ะเราจะร่อนแป้ง20 กรัมนะคะใส่ลงในส่วนผสมของไข่แดงนะคะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาร่อนแป้งข้าวโพด13 กรัมใส่ลงในส่วนผสมของไข่แดงนะคะหลังจากที่เราร่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะคนให้เม็ดแป้งกับส่วนผสมของไข่แดงเนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะแล้วพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาตีส่วนผสมของไข่ขาวกันค่ะใช้สปีดต่ำนะคะขึ้นฟองหยาบแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปครึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ30 กรัมค่ะค่อยๆใส่แล้วตอนแรกจะใช้ความเร็วต่ำกันนะคะหลังจากใส่น้ำตาลหมดเราก็เพิ่มเป็นความเร็วกลางตีจนกว่าจะตั้งยอดค่ะเป็นตั้งยอดอ่อนนะคะดูวิธีเช็คการตั้งยอดของไข่ขาวนะคะนำส่วนผสมของไข่ขาวนะคะที่ตีได้ที่แล้วมาแบ่งใส่ส่วนผสมของไข่แดงนะคะแล้วก็ใช้ตะกร้อค่อยๆตะล่อมหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นไม้พายนะคะกวาดด้านล่างขึ้นมานะคะให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะแล้วเราก็มาเตรียมนะคะสตรอเบอรี่สดของเรานะหั่นชิ้นเอาขนาดที่เราชอบนะคะเล็กหรือว่าใหญ่นะคะแต่วันนี้ทำเค้กถ้วยเล็กค่ะก็เลยหั่นเป็น4 ชิ้นแทนนะคะเราจะใช้ถ้วยปาเนตโทนนะคะขนาด4หรือว่า5 เซนนะคะหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมของเค้กแล้วก็เตรียมพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตักส่วนผสมของเค้กเนี่ยใส่ลงในพิมพ์นะคะตักอย่าให้เต็มมากนะคะประมาณเศษ3/4ค่ะถ้าเราตักเต็มพิมพ์นะคะเดี๋ยวเวลาอบมันจะฟูขึ้นมาแล้วก็ล้นพิมพ์นะคะหลังจากนั้นเราก็มาใส่ส่วนของสตรอเบอรี่ด้านบนของเค้กเลยค่ะแล้วก็เตรียมนำไปอบได้เลยนะคะเราจะใช้วิธีการอบแบบรองน้ำนะคะการอบเค้กสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะวันนี้เราจะอบอยู่3 รอบด้วยกันนะคะเสร็จแล้วค่ะเค้กสตรอเบอรี่โยเกิร์ตของเราอย่าลืมเคล็ดไม่ลับกับการทำเค้กสตรอเบอรี่โยเกิร์ตที่ฝากไว้นะคะจากครัวง่ายบายพิมพ์พิมลสวัสดีค่ะ